สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะมาสอนร้อยลูกปัดแหวนนะคะเป็นรูปหัวใจเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะในวิดีโอที่เห็นนี้เราจะใช้เม็ดขนาด2มิลนะคะสีแดง2มิลแล้วก็สีเงินนะคะ2สีค่ะเนี่ยค่ะเป็นลูกปัด2มิลแบบนี้นะคะเอ็นเราจะใช้เบอร์25นะคะที่เราตัดเอ็นมา1เส้นความยาว50เซนค่ะเริ่มต้นนะคะวิธีทำก็คือให้เราร้อยหัวใจแบบนี้2ชิ้นแล้วเอามาร้อยประกบกันนะคะเราจะมาเริ่มทำชิ้นที่1ก่อนนะคะเริ่มต้นค่ะให้เราร้อยลงไปก่อน4เม็ดนะคะร้อยลงมา4เม็ดแล้วเราก็สวนเม็ดที่4ทางซ้ายด้านบนค่ะสวนแล้วดึงลงมานะคะมันจะกลายเป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะต่อไปค่ะเราก็ใส่ทางขวาลงมา1เม็ดแล้วก็ทางซ้าย2เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่2ลงมานะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดนะคะแล้วก็สวนเม็ดที่2ลงมาค่ะเราทำแบบนี้3ครั้งแล้วนะคะต่อไปครั้งที่4นี้ให้เราใส่แค่2เม็ดทางซ้ายแล้วก็สวนเม็ดที่2ลงมาค่ะจากนั้นทำอีกครั้งหนึ่งค่ะใส่2เม็ดทางซ้ายแล้วก็สวนเม็ดที่2ลงมานะคะเมื่อสวนลงมาแล้วให้เราใช้เส้นทางขวานะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดที่จุดกระพริบเลยนะคะเม็ดข้างๆนะคะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายค่ะ2เม็ดค่ะใส่2เม็ดสวนเม็ดที่2ลงมานะคะจากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะเส้นทางขวานะร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะข้ามไปเม็ดด้านข้าง1เม็ดนะคะแล้วก็ใส่2เม็ดทางซ้ายสวนลงมาค่ะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดเหมือนเดิมค่ะตรงนี้จากนั้นค่ะให้ใส่เส้นทางขวานะตรงนี้เส้นทางขวา2เม็ดสวนเม็ดที่2ลงมาค่ะแล้วก็ใส่ขวา1ซ้าย2สวนเม็ดที่2ทางซ้ายนะคะ2เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่2ลงมานะคะทำอีกครั้งค่ะสวนเม็ดที่2ลงมาเส้นนี้นะคะเส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะข้ามไป2เม็ดเลยนะคะเม็ดที่1ค่ะเม็ดที่2นะคะให้เอ็นอยู่ใน3เม็ดแบบนี้นะแล้วเราก็ใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะก็จะได้ออกมาเป็นรูปหัวใจ1ข้างแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้ง2เส้นค่ะร้อยซิกแซกไปมานะคะเก็บเอ็นให้แน่นๆก่อนแล้วเราค่อยตัดทิ้งนะคะเนี่ยค่ะเสร็จไป1ชิ้นแบบนี้นะคะเราก็ไปทำอีกชิ้นหนึ่งแบบนี้นะคะทำเหมือนกันเลยค่ะแต่ชิ้นที่2เนี่ยให้เราดึงเอ็นมายาวหน่อยให้เหลือเอ็นไว้แบบนี้นะคะเราจะเหลือเอ็นไว้เพื่อเอาไปร้อยประกบกับอีกอันหนึ่งนะคะจับ2ชิ้นนี้มาประกบกันนะคะวางให้ตรงๆกันนะเราใส่ทางขวาก่อน1เม็ดค่ะแล้วก็ร้อยไปฝั่งตรงข้ามนะคะร้อยเชื่อมไปฝั่งตรงข้ามที่จุดกระพริบให้ไว้นะคะ
เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะเมื่อร้อยเชื่อมขึ้นมาต่อไปให้เราร้อย1 เม็ดลงมาอีกค่ะเมื่อเราร้อย1 เม็ดลงมาแล้วเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เส้นทางซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็ใส่1 เม็ดสวนลงมาอีกค่ะก็คือเราใช้1 เม็ดร้อยเชื่อมไปทุกช่องเลยนะคะทางขวาร้อยสอดเอ็น1ค่ะทางซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเราจะใส่1 เม็ด1 เม็ดไปทุกช่องเลยนะคะตามจุดเลยนะคะใส่1 เม็ดสวนลงมาทุกครั้งที่สวนลงมาจำได้นะคะขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะซ้ายก็ทำเหมือนกันร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะแล้วเราก็สวน1 เม็ดลงมาทุกช่องจะใส่1 เม็ดเหมือนกันหมดเลยนะคะขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายร้อยสอดเอ็น1และใส่1 เม็ดสวนลงมาค่ะนี่คือวิธีเชื่อมต่อหัวใจทั้ง2 ชิ้นนะคะทุกครั้งที่สวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายร้อยสอดเอ็น1ทำเหมือนกันเลยค่ะจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันเราจะใส่1 เม็ดไปทุกช่องนะคะทุกครั้งที่สวน1 เม็ดลงมาขวาอย่าลืมร้อยสอดเอ็น1และซ้ายด้วยนะถึงตรงนี้เส้นทางขวาให้ร้อยสอดเอ็นขึ้นไป3 เม็ดเลยค่ะร้อยให้เอ็นมาเจอกันแบบนี้แล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆเลยนะคะหัวใจ2 ชิ้นประกบกันเสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะคะมันจะออกมาเป็น 3D อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่แบนเกินไปนะคะต่อไปค่ะร้อยย้ายเอ็นเพื่อไปทำห่วงแหวนค่ะเอ็นทั้ง2 เส้นร้อยซิกแซกไปมาไปหาจุดที่จะทำห่วงแหวนนะคะซึ่งมันจะอยู่ด้านข้างนะคะร้อยย้ายเอ็นมาเรื่อยๆค่ะเส้นนี้ก็เหมือนกันนะร้อยย้ายเอ็นไปนะคะให้เอ็นทั้ง2 เส้นมาอยู่เม็ดนี้เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะก็คือเราจะไปขึ้นห่วงแหวนนะคะวิธีขึ้นห่วงแหวนทางขวาให้ใส่1 เม็ดทางซ้ายใส่2 เม็ดค่ะส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะเป็นลายเรียบๆเลยนะคะตรงนี้ขวา1ซ้าย2ส่วนเม็ดที่2ลงมาทำเหมือนกันทุกสเต็ปเลยค่ะตรงนี้เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวเท่ารอบนิ้วของเรานะคะอย่าลืมวัดรอบนิ้วเราก่อนนะพอได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วให้ใส่ข้างละ1 เม็ดแล้วก็ไปร้อยเชื่อมกับเม็ดฝั่งตรงข้ามค่ะเม็ดนี้นะคะที่จุดกระพริบนะคะมันจะเป็นเม็ดตำแหน่งฝั่งเดียวกันกับฝั่งโน้นเลยค่ะแล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆเลยนะคะมัดเสร็จแล้วเอ็นอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะเอ็นทั้ง2 เส้นนี้ร้อยซิกแซกไปมาร้อยเก็บเอ็นก่อนนะคะปมที่เรามัดเราดึงเก็บเข้าไปด้านในจะได้ดูสวยงามนะจากนั้นก็ร้อยซิกแซกไปซ้ายทีขวาทีร้อยเก็บเอ็นให้แน่นทั้ง2 เส้นแล้วเราก็ตัดทิ้งไปนะคะเสร็จแล้วค่ะก็จะออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะเป็นหัวใจสีแดงเล็ก
ทรงแหวนนะคะ อันนี้เรามาแต่งทำเป็นแหวนนะคะ เราสามารถร้อยเป็นรูปหัวใจแล้วก็เอาไปตกแต่งทำเป็นต่างหูหรือสร้อยข้อมืออะไรก็ได้นะคะ คลิปจบแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ